ทั้งลุ้นทั้งเชียร์กันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างแม่แอฟทักษะออนและหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ก่อนหน้านี้นะคะแอฟนนกุลเขาก็เพิ่งควงคู่กันไปให้กำลังใจน้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งที่ได้ขึ้นเวทีทั้งร้องทั้งเต้นเรียกได้ว่าเป็นโชว์แบบเต็มรูปแบบกันเลยล่ะค่ะงานนี้ยกทัพครอบครัวไปให้กำลังใจลูกสาวกันติดขอบเวทีเลยนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีโมเมนต์สุดฟินที่ดูเรียบง่ายแต่ใจละลายสุดๆค่ะในการไปร่วมงานฟูมีเฟสด้วยกันของแอปนนกุลว้าวทำเอาแฟนๆของทั้งคู่อิ่มอกอิ่มใจเชียร์ต่อไม่รอกันรัวๆไปเลยค่ะ